เด็กๆพบกับคุณครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้คุณครูฝนจะพาไปสนุกกับกิจกรรมวิทยาศาสตร์ถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะที่พบกับคุณครูและที่สำคัญเพิ่มความสนุกมากขึ้นเราจะเชิญพบกับนักวิทยาศาสตร์น้อยอีก2คนหน้าเดิมขอเชิญพบกับนักวิทยาศาสตร์น้อยเลยค่ะมาแล้วนักวิทยาศาสตร์น้อยคนเดิมจำกันได้หรือเปล่าชื่ออะไรคะมอสครับชื่ออะไรคะฮานะค่ะเรา3คนจะพาเด็กๆไปสนุกกับกิจกรรมเรือขนสมบัติครับเอาละเด็กๆจ๋าครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าจากดินน้ำมันจากก้อนกลมๆใช่ไหมคะมันจมแต่ถ้าเราต้องการให้มันลอยเราก็เลยมีการเปลี่ยนรูปร่างใช่ไหมคะวันนี้เราจะทำให้ดินน้ำมันที่มีลักษณะคล้ายอะไรคะถึงจะลอยได้เรือคล้ายเรือวันนี้ก็เลยกลายเป็นที่มาของเรือขนสมบัติแต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำเรือก่อนมอสคิดว่ามอสจะทำเรือในลักษณะใดคะสี่เหลี่ยมครับพี่ฮานะทำเรือในลักษณะใดคะวงกลมค่ะคุณครูฝนเล่นด้วยคุณครูฝนก็จะทำเรือในลักษณะของสามเหลี่ยมแล้วเรามาดูกันนะคะว่าเรือ3 ลำเรือลำไหนขนสมบัติได้มากที่สุดก่อนอื่นให้เลือกนะคะว่าพี่ฮานะเลือกดินน้ำมันสีอะไรคะส้มค่ะสีส้มนะคะส่วนพี่มอสสีเขียวค่ะคุณครูฝนเลือกดินน้ำมันสีม่วงแล้วพบกันนะคะ เด็กๆหลังจากเมื่อกี้นะคะเรา3 คนได้เลือกดินน้ำมันแล้วว่าเราจะทำเป็นเรือในลักษณะใดแต่ว่าอุปกรณ์ที่เราจะเพิ่มนะคะใช้แล้วค่ะดินน้ำมันซึ่งแต่ละคนได้เลือกสีแล้วนะคะ1 ก้อนเราสามารถทำเรือได้2 ลำนะคะต่อไปสินค้าหรือสมบัติที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะเด็กๆสามารถหาได้ที่บ้านซึ่งก็คือเหรียญบาทค่ะเป็นเหรียญบาทหลายๆเหรียญอย่างเดียวเลยนะคะแต่ถ้าบ้านใครอยากจะเป็นเหรียญ5ก็เป็นเหรียญ5อย่างเดียวเหรียญ10อย่างเดียวแต่วันนี้คุณครูเลือกเหรียญบาทอย่างเดียวนะคะหรือว่าบางคนจะมีแบบนี้ก็ได้แต่อาจจะหายากหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เป็นทางเลือกเอาละค่ะเราไหนดูสิคะว่าเรือที่แต่ละคนปั้นเป็นอย่างไรบ้างโชว์ขึ้นมาเลยอย่างนี้นะคะของคุณฝนเรือสีม่วงเป็นรูปคล้ายๆเรือคือออก3 เหลี่ยมฮานะเป็นยังไงบ้างคะข้างหน้าเรียบค่ะข้างหลังเรียบมีขอบกั้นสินค้าตกค่ะคิดว่าจะบรรทุกขนสมบัติได้มากที่สุดไหมคะได้มากค่ะค่ะพี่มอสเป็นรูปอะไรคะสี่เหลี่ยมครับทำไมถึงคิดว่าจะขนสมบัติได้มากที่สุดข้างหน้าเรียบข้างหลังเรียบครับข้างหน้าเรียบข้างหลังเรียบแล้วมีเหตุผลอย่างอื่นไหมคะมีขอบกั้นน้ำครับของคุณครูบ้างเนาะคุณครูบอกว่าเรือแบบคุณครูเนี่ยจะขนสมบัติได้มากที่สุดเพราะว่าครูทำให้เหมือนลักษณะคล้ายเรือค่ะเอาละเดี๋ยวเรามาแข่งกันนะคะว่าเรือลักษณะแบบใดจะขนสมบัติได้มากที่สุดค่ะเอาละค่ะเราจะวางเลยจะมีสมบัตินะคะเอาวางเรือก่อนวางพร้อมๆกันเอาละถูกสมบัติเอาเลือกสมบัติเอาสมบัติเหรียญที่1ใครวางนะคะไม่ต้องวางนะคะยังได้อยู่เหรียญที่2ยังได้อยู่เหรียญต่อไปเหรียญที่ชื่อคุณนัทเลยค่ะเหรียญที่3ต่อไปเหรียญที่4เหรียญที่5ไม่ยอมแพ้กันเลยนะคะตายแล้วของคุณครูโจ้ไปแล้วอยู่ที่5 เหรียญเรามาดูแบบกลมเอาแบบสี่เหลี่ยมเหรียญที่6
เต้นจังเลย11อ้าวแต่ละลำไม่ยอมแพ้กันเลยนะคะ12จบไปแล้ว1ลำเอาต่อได้อีก12แล้ว13 14 15นับ16เอาละค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะพบกันแล้วว่าเรือของฮานะกี่เหรียญคะสมบัติกี่เหรียญ12ของพี่มอส16ครับของผู้ฝนแค่5เองแสดงว่านะตอนนี้เรือลักษณะแบบสี่เหลี่ยมขนสมบัติได้มากที่สุดรองลงมาก็คือลักษณะวงกลมค่ะสุดท้ายคือสามเหลี่ยมค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมสนุกกับวิทยาศาสตร์ตอนเรือขนสมบัติเด็กๆคงจะสนุกกับกิจกรรมการทดลองไปแล้วเอาละค่ะตอนนี้เรามาสนุกเราก็สรุปร่วมกันดีกว่านะคะค่ะกิจกรรมเรือขนสมบัติในหัวข้อว่าเรือแบบใดสามารถขนสมบัติได้มากที่สุดมาดูอุปกรณ์กันนะคะอุปกรณ์แรกคือส่วนที่ทำเป็นเรือนี้ก็คือใช้ดินน้ำมันนะคะดินน้ำมันสามารถทำได้หลายสี1ก้อนเด็กๆสามารถแบ่งทำเป็นเรือได้หลายลำนะคะต่อไปคือส่วนที่เป็นสมบัติมีอะไรบ้างอย่างเช่นหัวน็อตค่ะแหวนรองน็อตทั้งสองอย่างนี้เป็นสมบัติที่อาจจะไม่มีอยู่ในบ้านนะคะเด็กๆแต่เด็กๆสามารถหาซื้อได้ให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อได้ตามร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะคะเกี่ยวกับพวกเหล็กนะคะต่อไปสมบัตินี้ทุกบ้านมีแน่นอนค่ะนั่นก็คือเหรียญสามารถใช้เหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทได้แต่ว่าสมบัติในแต่ละครั้งขอให้เด็กๆใช้เหรียญชนิดเดียวกันก่อนนะคะแล้วเราไปเปรียบเทียบกันตรงที่ลักษณะของเรือที่ปั้นนะคะต่อไปลูกปัดนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสมบัติเด็กๆอาจจะหาสมบัติอย่างอื่นก็ได้เช่นมีเด็กหลายคนนะคะถามคุณครูฝนว่าคุณครูขาลูกแก้วที่บ้านมีเยอะแยะไปหมดเลยใช้ได้ไหมคะอันนี้ครูฝนยังไม่เฉลยดีกว่าเด็กๆลองเอาลูกแก้วที่เด็กๆว่าเป็นสมบัติได้นั้นลองไปทำเป็นการทดลองแบบนี้สิคะแล้วถ้าใครทำสำเร็จได้เป็นอย่างไรให้เด็กๆนะคะให้มาเล่าให้คุณครูฟังได้นะคะต่อไปจากกิจกรรมที่เด็กๆได้ทดลองไปแล้วว่าเรือขนสมบัตินะคะเรือแบบใดที่ขนสมบัติได้มากที่สุดจากที่เราทำกันไปแล้วนะคะเป็นเรือรูปสามเหลี่ยมวงกลมหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมเด็กๆจะทำเรือแบบใดก็ได้แต่ถ้าพื้นเรือนั้นเป็นพื้นที่ท้องแบนนะคะแล้วก็เป็นพื้นเรือที่มีพื้นที่มากสามารถสัมผัสน้ำได้มากก็จะบรรทุกสมบัติได้มากรวมถึงเด็กๆเคยบอกว่าทำขอบรั้วให้สูงขึ้นก็จะมีส่วนช่วยให้น้ำไม่สามารถเข้ามาได้บ้างหรือการวางเหรียญก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เราขนสมบัติได้มากเราควรจะวางเหรียญให้กระจายไปทั่วเรือถ้าเราวางเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งของเรือก็จะจมเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆลองไปเล่นนะคะลองวางเหรียญให้กระจายไปทั่วลำเรืออีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าการนับสมบัติในที่นี้คือนับเหรียญถ้าเด็กๆนะคะวางเหรียญไปที่5 เหรียญแล้วจมเหรียญที่5ปรากฏว่าเรือจมไปต่อไม่ได้นะคะนั่นหมายความว่าเรือเราขนสมบัติได้แค่
4 เหรียญนะ เพราะเหรียญที่ 5 เราจม หรือบางคนขนสมบัติได้ถึง 10 เหรียญปรากฏว่าเหรียญที่ 10 จม เหรียญที่ 10 จม นั่นหมายความว่าเรือเรานะขนสมบัติได้แค่ 9 เหรียญนะคะอันนี้การนับเด็กๆลองไปนับกับคุณพ่อคุณแม่หรือคุณพี่ที่เล่นด้วยกันเอาละค่ะนี่คือกิจกรรมคนสมบัติแต่ว่าเด็กๆจ๋าความสนุกยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ใช่ไหมคะเด็กๆลองไปเล่นเกมตอนเรือขนสมบัติที่บ้านจะดีกว่านะคะกติกาคือว่าเด็กๆสามารถปั้นดินน้ำมันเป็นรูปเรือแบบใดก็ได้ที่คิดว่าจะขนสมบัติได้มากที่สุดไม่จำเป็นต้องเหมือนที่คุณครูนะคะลองออกแบบเรือเองนะคะพอออกแบบเสร็จเด็กๆลองคิดสิคะว่าเรือของหนูเรือของคุณพ่อคุณแม่หรือของใครจะขนสมบัติได้มากที่สุดลองทายกันก่อนแล้วบอกเหตุผลด้วยเพราะอะไรต่อไปส่วนที่เป็นสมบัตินั้นเด็กๆก็สามารถหาสมบัติในบ้านนะคะแต่ว่าต้องเป็นสมบัติชนิดเดียวกันนะสมบัติชนิดเดียวกันที่จะวางบนเรือในลักษณะต่างๆแล้วเราไปเปรียบเทียบกันที่ว่าลักษณะเรือแบบใดที่ขนสมบัติได้มากที่สุดเด็กๆสามารถเปลี่ยนสมบัติในแต่ละครั้งได้แล้วก็เพื่อความท้าทายนะถ้าเรือครั้งแรกลักษณะแบบเรามันรับน้ำหนักขนสมบัติได้น้อยเปลี่ยนลูกเด็กๆเปลี่ยนให้เรือมีลักษณะที่ขนสมบัติได้มากกว่าครั้งแรกกิจกรรมนี้นะลูกเด็กๆสามารถทำเรือได้หลายแบบเล่นได้หลายครั้งเด็กๆจ๋าคุณครูเป็นห่วงอย่าลืมนะคะว่าเมื่อเล่นเสร็จควรจะทำความสะอาดร่างกายทำความสะอาดอุปกรณ์สถานที่เก็บอุปกรณ์และอย่าลืมดูแลความปลอดภัยนะคะเมื่อเด็กๆไปเล่นเกมเรือขนสมบัติแล้วเด็กๆสามารถส่งคลิปวิดีโอสั้นๆมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมได้เลยนะคะค่ะเด็กๆคุณครูหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับกิจกรรมวิทยาศาสตร์แล้วพบกับคุณครูฝนในโอกาสต่อไปนะคะวันนี้ครูฝนต้องลาไปก่อนบ๊ายบาย